นี่นะครับผมคือ9เทรนนีที่ผ่านบททดสอบในมิชชั่นที่ 1 จนมาเป็น9โพสิชันหลักเพลงธีม Position Center ได้แก่ขุนพลครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Yeah This is the life. This is the home. โอเคเด็กๆเข้าไปนั่งรอมาส่งที่เทศการเข้าบ้านในบ้านได้เลยครับได้เข้าบ้านสักทีครับเป็นมากนี่คือ7-9 โมงนะคะวันแรกของการเข้าอยู่บ้านคือมันมีความวุ่นวายมากคนยังตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับโปก็ตื่นเต้นเหมือนมาเรียนพิเศษเลยอะแบบเข้าค่ายตามแม่นะคะนี่ก็พี่ชายผมนะครับฝากติดตามได้ กลับมาดังนะเว้ย ฝากดูแลก็เปิดด้วยนะคะ ได้เลยครับไม่ร้อง โอ้โหไม่ร้องไห้หรอเธอก็ไปยึดห้องฉันเอง มีอะไรก็พิมพ์บอกอยากกินอะไรก็บอกเฉยๆให้อยากกินอะไรนึกไว้ก่อนอีก7 เดือนค่อยกิน ทีนึงอยากกลับบ้าน คิดถึงแม่ พี่ชีดเพิ่งพูดไปคิดถึงแม่ ได้อะแม่ผมไม่ไหวแล้ว แม่ก็บอกว่าสู้ๆนะลูกแม่ก็คิดถึงเหมือนกันน้องฝากด้วยนะคะได้ครับแม่สวัสดีครับโอ้เท่ดีเท่แห้งกันเลย ผมไม่คิดว่าผมจะร้องนะวันแรกแบบว่าผมได้เข้าเป็นคิวหลังๆเพราะปกติผมไม่เคยร้องนะเวลาผมไปซัมเมอร์แบบไปต่างประเทศมันแบบ2 เดือนอย่างเงี้ยมันก็ไม่นานแต่นี่มัน5-6-7 เดือนเนี่ยมันพอกอดปุ๊บพอแต่เดินเข้าปุ๊บมันมาเองเลยฟิลมาจากก็ร้องเลยลูก แบบเดียวเอง เอาจริงๆผมก็ตอนแรกผมรู้สึกเครียดมากๆครับผมเพราะว่าผมไม่เคยอยู่กับคนเยอะขนาดนี้เอาเป็นไรไม่ร้อง แม่จะร้อง ได้
นดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน 789 โฮมของเรานะครับ เหมือนมิชชั่นที่ 1 เราเริ่มต้นจากการที่เราต่างคนต่างที่มาที่ไปต่างการฝึกฝนต่างการเทรนเรามารวมกันเป็น 789 เทรนนีที่เป็น 24 คนเป็นเพลงธีมพอจบลงแล้วปุ๊บเราก็เลยได้เข้ามาที่บ้าน เดี๋ยวคืนนี้เราจะเปิดปาร์ตี้ครับ เราจะเปิดปาร์ตี้ชุดนอน มีโต๊ะเขียนหนังสือด้วย จะบอกว่าโต๊ะเขียนหนังสือนี้เพิ่งไม่ค่อยน่าจะได้ใช้ ทำไมอ่ะ ไม่ค่อยเรียนหนังสือเลย มันดูสบายสุด มันดูพอดีอ่ะมันไม่เล็กไป ไม่ได้ใหญ่ไป ไม่ได้ไป ห้อง EVP ความจริงห้องนี้ นี่เขาไม่มีใครบอก พี่ฮานอยู่ห้องหรือเปล่าใช่ โอ้ยดีอ่ะฟิวเด็กหล่อเว้ย เฮ้ยอยากอยู่ห้องนี้อยากนอนเตียงบนอย่างเงี้ยมาคือความโชคดีหรือความโชคร้ายกันแน่นะ ว้าว นี่ติดเกมแน่เลย จ่ายนี่ติดเกมอ๋อนี่ของพี่จีจัง ก็จริงๆนะครับวันนี้นะครับจะถึงคิวของมิชชั่นที่2แล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่มิชชั่นที่2เนี่ยวันนี้เราอยากจะพาน้องๆเทรนนีนะครับผมมาทำกิจกรรม 789 Sport Day หรือว่ากีฬาสีนั่นเองนะครับผมเกมแรกของเราชื่อว่า U-turn เชิญดื่มวันนี้นะครับผมแทนที่เราจะมาวิ่งผลัดกันแบบธรรมดา เราจะเป็นการขับรถผลัดขับวนไปครบหมดทุกคนนั่นคือสิ้นสุดของเกมนี้ ตอนนี้นะครับเฟฟนำโด่งมาแล้วฮะเฟฟจะมาถึงแล้วฮะเร็วระวังน้ำหกฮะเอ้ยยังไงระวังหกตามมาติดๆแล้วนะฮะสีเหลืองระวังให้ดีสีฟ้าเขาดูเหมือนขับรถชมวิวมากเลยนะฮะเขาดูไม่ได้มาแข่งกับใครเลยสีเหลืองจบแล้วนะครับผมสีเหลืองจบเรียบร้อยโอ้โหไทยตอนนี้เริ่มจะช้าลงสีแดงเลยฮะตามมาติดๆเลยฮะตอนนี้สีแดงจะนำแล้วครับผมสีแดงเข้าไปก่อนนะฮะตอนนี้สีแดงได้นำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีมที่ชนะก็คือสีแดงหัวใจฉันมีวิชนแค่มองขึ้นไปข้างบนน่าหยุดเอาพี่บอกเหรอเฮ้ยโอ้เนี่ย3 คนเอาปากกาเราก็เดินทางมาสู่เกมสุดท้ายของ 789 Sports Day เกมนี้ฮะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเห็นใบหน้าครบทั้งใบ เห็นตา เห็นจมูก เห็นปาก ชัดคุณได้คะแนน และอันดับที่ 1 คือ สีแดงครับ เดี๋ยวทำนักเก็ตให้กินนะจ้าพี่8 นาทีฮะเอางี้เมื่อวานชอบเกมไหนที่สุดชอบเกมเตะว่ายน้ำเอ้ยฟลามิงโก้ที่เราแพ้ทีมแรกกันเฮ้ยเดี๋ยวสีแดงเดินเข้าไปนั่งในสุดก่อนมิชชั่นนี้
พี่อยากให้โอกาสน้องๆเทรนนีทั้ง 24 คนได้เป็นที่รู้จักของพี่ๆกรรมการของทั้งดีเรคเตอร์และของทั้งคนดูมากขึ้นดังนั้นเลยเป็นที่มาว่าในมิชชั่นที่2กรุ๊ปเราจะย่อยให้เล็กลงในมิชชั่นที่2กรุ๊ปจะเป็นกรุ๊ป4 คน4 คนก็แอบเหงา 4 คน6กูผมก็หาเอาอย่างนี้เลยเหรอ โจทย์ในมิชชั่นที่ 2 นี้มีชื่อมิชชั่นว่า vocal ใครมั่นใจเรื่องร้องบ้าง ผมแบบร้องเพลงให้ 24 คนแบบฟังแทบทุกวันเลยเวลาผมอาบน้ำทุกคนน่าจะได้ยินไฮโน้ตของผมมันแบบพุ่งแบบทะลุห้อง 12 ไปถึงแบบคนที่นอนอยู่เลยผมก็รู้สึกว่าแจ๋วดีอะเสียงแล้วแบบโปรเจกต์ไปได้ไกลก็ภูมิใจครับ พี่ก็เป็นเมน vocal จาก Limit Break นะไม่มั่นใจเหรอ ยังไม่อยากพูดอะไรเยอะครับ คือเหมือนไม่ได้อยากพูดเยอะอะไรเงี้ยครับว่าแบบตัวเองมั่นใจอะไรเงี้ยเก็บไว้โชว์ดีกว่า พี่พิมทำไมไม่มั่นใจ เมื่อก่อนเคยมั่นใจครับเดี๋ยวนี้เจอคอปเปอร์เจอแต่คนทั่วไปไม่มั่นใจ ตั้งแต่เธอมีความหมายเนี่ยจบไปผมก็ไม่ค่อยมั่นใจอีกเลยเพราะกล้องเสียงมันอักเสบไปรอบนึงอะไรเงี้ยก็น่าคิดว่าตัวเองก็น่าจะร้องเพราะอยู่แล้วก็แต่ว่าไม่ได้มั่นใจเท่าเมื่อก่อนแล้ว พอน้องจะมาเป็นศิลปินไอดอลกรุ๊ปเนอะมันไม่ใช่ว่าคนที่เต้นแข็งแรงเข้ามาแล้วจะทำฟังก์ชันหรือหน้าที่แค่เต้นแล้วร้องไม่ได้อะ แต่อย่างไรก็ตามเป็นศิลปินไอดอลมันไม่ใช่แค่ร้องอย่างเดียวมันต้องทำภาพรวม performance ด้วยโจทย์เพลงของมิชชั่น2นี้พอเป็นโวคอลแล้วหลักๆเลยจะต้องร้องให้เพราะและสื่อสารอารมณ์ตอนนี้เรามี6ทีมเนอะการแข่งขันเลยจะแบ่งเป็น2รอบรอบแรกจะมี6ทีมแข่งขันกันก็จะมี3ทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบไฟนอล โหดเหมือนกันนะครับแบบมี2เพลงอะไรเงี้ย ตอนที่ได้รู้การแบ่งกลุ่มในใจตอนนั้นมันคือแบบมันลุกขึ้นมาแล้วมันลุกขึ้นมาแบบกลัวว่าจะไม่ได้อยู่กับคนที่แบบไม่ค่อยได้คุยกันมากกว่า โอเคเด็กๆพร้อมยังเราจะเริ่มจากการแบ่งกลุ่มก่อนเด็กๆทุกคนยืนขึ้นรอบแรกเราจะแบ่งสายออกเป็น3สายคือ A ก็จะมี A1 A2 B1 B2 C1 C2 กรุ๊ป A1 ที่จะไปอยู่กรุ๊ปนี้คืออลันครับออโต้พี่ฮาร์ดยูวัตนาเบะกรุ๊ป A2 พีมวสุเจแมดด็อกชินวุกกรุ๊ป B1 คอปเปอร์เน็กอเล็กพี่ไทยครับ พี่ไทยจะอยู่กลุ่ม B1 นะครับกรุ๊ป B2 จีซังพี่เฟรมชีสเพชรกรุ๊ป C1 ขุนพลโอโบเอภูชชัยจะไปอยู่กรุ๊ป C1 กรุ๊ป C2 สมาชิกอาโปพี่มาร์คพี่มินจังอยู่กับ3คนเนี้ยหนูมั่นใจได้ว่าหนูทำงานง่ายแล้วก็สบายใจ ปุ๊บเราก็เอาเรื่องอยู่แบบมีคอปเปอร์มีพี่อเล็กเงี้ยก็เสียงสูงเน็กก็แรปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็แบบมันก็พยายามสูสีอยู่ก็น่าจะแบบสู้มันก็รู้สึกดีที่เขาแบ่งเป็น987ในกลุ่มทุกกลุ่มก็จะได้มีความแฟร์คนนี้เก่งคนนี้กลางๆแล้วคนนี้ไม่เก่งก็รู้สึกจะแฟร์กับทุกกลุ่ม3เมมเบอร์ที่เหลือครับมีศักยภาพของตัวเองจริงๆไม่ได้เป็นแค่แบบเด็กหน้าตาดีมารวมกันโอเคเด็กๆพร้อมมาฟังโจทย์เพลงไหมโจทย์เพลงสำหรับรอบแรกจะเป็นเพลงไทยจะเป็นเพลงทีป๊อปจะเป็นเพลงทีป๊อปพูดทีป๊อปแล้วขนลุกตลอดเลยอ่ะใช่ ต้องยังแป๊ก ซึ่งพี่จะประกาศแล้วนะกรุ๊ป A1 จะต้องเจอกรุ๊ป A2 ในรอบแรก
ซึ่งกรุ๊ป A1 จะได้เพลงคนกายของแพทริกอนันดาม องขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย คือผมตอนที่ผมได้เพลงนี้ผมดีใจมากเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมรู้จักอยู่แล้วแล้วก็ร้องค่อนข้างบ่อย เพลงดี เพลงคนไกลเนี่ยน่าจะเป็นเพลงที่ผมร้องได้ดีที่สุดแล้ว คือถ้าให้ไปร้องเพลงอื่นน่าจะอาจจะเน่าไปเลยก็ได้ไม่รู้ กรุ๊ป A1 จะต้องเจอกรุ๊ป A2 ในรอบแรก เพลงที่ได้คือเพลงนี้น่าร้องมากยังมีวันวานให้เราได้คิดถึงตลอดแม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พออยากได้เพลงนี้อยากได้เพลงนี้ได้ร้องจริงๆแล้วร้องกันถึงตี 2ทุกวันเลยเพลงนี้ผมร้องทั้งวันนี่ว่าไม่ใช่แค่เจเองทั้งบ้านก็ฟังทุกวันเนื้อร้องก็คือแทบจะไม่ไม่ต้องจำแล้ว เพราะว่าเข้าไปในตัวแล้ว เรามาสู่กรุ๊ป B สาย B กรุ๊ป B1 เพลงที่ได้รับคือกองพวกแล้วไงเหรอพร้อมเลยเหรอ เฮ้ยตกใจว่ะ เฮ้ยเลือกกรุ๊ป B เธอถึงหายจากกันตอนแรกที่เขาขึ้นมาผมคิดว่าดิโดของนิวจีนตอนแรกผมคิดว่าเป็นเพลงนั้นฉีกเลยฉีกไปเลยผมก็แบบงงเหมือนกันฮะเลือกกูบี้เฉยเลย ก็เป็นเพลงที่สูงมากแบบสูงมากผมก็หนักใจเลยว่าผมจะอยู่ตรงไหนของเพลงนี้ดี กรุ๊ป B2 เพลงที่ได้คือเฮ้ยพี่เหรอ ก็นึกขอฟังก่อน นักเลง อย่ารับตา นักเลงใช่เหรอจริงเหรอเฮ้ยถ้าอยู่นี่ ใกล้ได้แค่ไหนที่ดูยังไม่น่าเกลียดอยู่ใกล้ ตกใจที่ได้เพลงนี้มากๆเพราะว่ามันฉีกมากๆอ่ะ ถูกเพลงอยากได้ทุกเพลงงงไหมอยากได้ทุกเพลง มีอะไรเพลงลังเลของพี่พีกฤษครับโปคิดว่าน่าจะเข้าใจในการตีความหมายเพลงแล้วก็แบบว่าสามารถใส่ความเป็นตัวเองได้ลงไปในนั้น โอเคต่อไปคือสาย C ครับตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะกรุ๊ป C1 เพลงที่ได้รับคือไฮโน้ตทุกคืนซ้อมทุกคืนในตอนสายภาพสุดท้ายที่จะเดินจากไปผมชอบไปดูพี่เจฟใน YouTube ว่าแบบเวลาเขาไปออกรายการออกงานอะไรเขาจะชอบเหมือนแบบมีแบบลูกเล่นที่แบบทำให้แบบเพลงมันร้องยากอยู่แล้วร้องยากกว่าเดิมผมรู้สึกว่ามันเท่ดีทำได้คงเท่ผมก็เลยแบบพยายามฝึกให้แบบมันได้แต่ว่าถามว่าได้ยังก็ยังไม่ได้ครับ อันนี้ก็ร้องทั้งวันเหมือนกัน กรุ๊ป C2 นี่คือเพลงโจทย์ครับใช่ไหมจริงๆอ่ะแอบเดาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าแบบมันมีเพลงอะไรบ้างนะคือเพราะว่าเพลงที่พี่ๆทีมงานให้มาที่บอกก่อนหน้ามาครับมันเหมือนก็เป็นเพลงที่เราแบบฟังกันอยู่แล้วอ่ะก็อยากทำให้แบบมันเป็นเวอร์ชันของตัวเอง นั่นคือเพลงสำหรับรอบแรก รู้สึกว่ามันมีความคาดหวังแขวนอยู่ที่คอพวกผม ต้องแข่งกับทีม B1 นะครับก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่ากลัวไม่มีคำว่าพี่หรือน้องในมิชชั่นนี้ครับไม่รู้ว่า
ก็คิดว่า B1 ชนะเพราะว่ามีผม เฮ้ย หนูว่ากลุ่มที่น่ากลัวคือกลุ่ม C1 4 คนนี้มีความวิชวลอยู่ในตัว แล้วก็เพลงที่เขาร้องโปรรู้สึกว่าสกิลทุกคนถึง ซึ่งเขาแข่งกับโปรด้วยซ้ำพี่โปรทาอะไรอ่ะ ครีมบำรุงอ่ะ เอาปะ เอาครับเอา เฮ้ยซังเดี๋ยวเพลงเสร็จแล้วขอฟังด้วยดิ ได้ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ 789 Survival เวทีที่รวมศิลปินฝึกหัดจำนวน 24 คนที่เต็มไปด้วยความฝันและความมุ่งมั่น อยากที่จะเป็นศิลปินบอยกรุ๊ปวงใหม่ของประเทศไทย ผมต่อธนภพ ลีรัตนขจรครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับน้องๆของผมอย่างดีในมิชชั่นแรกและดีใจมากๆนะครับที่เราได้เจอกันอีกในมิชชั่น 2 นี้บอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่แฟนๆที่น่ารักทุกคนในสตูดิโอนี้เท่านั้นวันนี้ครับเรายังมีทีมเกสที่จะมาคอยให้คำแนะนำกับน้องๆเราทุกคนด้วยขอเสียงปรบมือให้กับพี่เบลสุพลพี่กริดและเจฟซาเตอร์ครับโดยในรอบแรกเราจะแข่งขันกันโดยการร้องเพลงไทยทีมไหนที่ได้คะแนนรวมมากกว่าจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปซึ่งจะเป็นการร้องเพลงสากลและจะได้เก็บคะแนนเพิ่มในมิชชั่นต่อไปเกณฑ์การให้คะแนนในรอบนี้เราจะให้คะแนนแบบรายบุคคลครับโดยคะแนนจะแบ่งออกมาจาก3ส่วนนั่นก็คือทุกคนที่อยู่ในสตูแห่งนี้100คะแนนครับทีมเกส100คะแนนครับและทีมไดเรคเตอร์ของพวกเรา200คะแนนครับรวมคะแนนทั้งหมดจะเป็นคะแนน400คะแนนและคะแนนของแต่ละคนจะถูกนำมารวมกันเป็นคะแนนของทีมทุกคนในสตูแห่งนี้จะมีส่วนที่จะช่วยชี้เส้นทางความฝันของพวกเขาทุกคนด้วยยังไงผมฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆของผมทุกๆคนด้วยนะครับและทีมแรกที่ทุกคนจะได้เจอนั่นก็คือทีม A1 อลัน ฮาร์ด ออตโต้ ยูวาตานาเบ้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมเรียนรู้อะไรมาบ้างผมควรจะปรับตรงไหนบ้างก็เลยตัดสินใจที่จะนั่งคุยกับเพื่อนแล้วก็ขอเพื่อนเป็นลีดเดอร์ตอนอยู่แพนเทอร์ก็ไม่กล้าขึ้นมาเป็นลีดเดอร์เพราะแบบผมได้มีการใช้นิสัยที่ไม่ดีกับเพื่อนไปบ้างผมยังใช้คำพูดหรือเข้าหาเพื่อนไม่ถูกวิธีผมมีแต่ดุจนมันส่งผลเสียต่อเพื่อนและส่งผลเสียต่อผมเองเพราะว่าทำให้เพื่อนๆรู้สึกไม่ไว้วางใจผมไม่ต้องคิดเลยมั้งครับว่าใครเป็นลีดเดอร์ก็น่าจะเป็นพี่อรันอยู่แล้วพี่อรันเขาเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็มีความตรงต่อเวลามากกว่าผมกลุ่มนี้ครับคิดว่าคนที่ลีดได้อลันครับคิดว่าอลันลีดได้เพราะว่าอลันดูมีความเป็นผู้นำยิ่งในเพลงสากลครับอลันค่อนข้างจะชำนาญเพราะว่าเขาเคยร้องเพลงนี้มาแล้วด้วยครับก็เลยแบบน่าจะพอลีดได้เพราะว่าเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงที่แบบenergy สูงขนาดนั้นมันเป็นเพลงที่ฟังชิลๆฟังแบบสบายหูซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าผมทำออกมาได้ไม่ดีมันอาจจะแบบฟังดูเหนื่อยแล้วก็ดูน่าเบื่อที่จริงกลุ่มเราก็ตั้งใจว่าจะให้ทุกคนนะครับพยายามจะให้ทุกคนเฉิดฉายให้ได้เท่ากันมากที่สุดแล้วก็เฉิดฉายให้หมดทุกคนเพื่อที่ว่าผลรวมทุกคนมันจะได้เยอะและเพียงพอให้พวกเราได้เข้าไปร้องในรอบเพลงสากลครับสรุปก็คือเราเอาเป็นเวแบบที่มีความสดใสนิดหน่อยมันก็ยังดูหม่นอยู่แต่แค่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้หม่นแบบเธอไม่กลับมาแล้วแต่มันเป็นหม่นแบบรอเวลาเฉยๆฉันยังมีความหวังเหมือนเข้าบ้านก็เดี๋ยวมันก็มีวันออกจากบ้านอยู่ทีมฮาร์ดตีความเพลงนี้เป็นฟิลเหมือนว่าเราต้องห่างจากคนรักไปครับไม่ใช่เลิกกันแล้วห่างกันแล้วคิดถึงเรายังรักกันอยู่แต่ว่าเราแค่ต้องห่างกันต้องอยู่ห่างกันเฉยๆครับพวกเราวางไดนามิกของโชว์เป็นกราฟที่ค่อยๆขึ้นค่อยๆไต่ขึ้นจุดไคลแม็กซ์ของเพลงก็จะเป็นช่วง bridge
ซึ่งตอนแรกผมคุยกับเพื่อนก็เหมือนผมก็เห็นภาพเป็นแบบตอนไคลแม็กซ์เหมือนเป็นการโยนลูกบอลขึ้นไปบนฟ้าเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ทุกข์ทรมานของเราที่รู้สึกอยู่ข้างในกับความรักระหว่างประชุมก็มีการคุยกันไปบ้างแล้วว่าจะทำยังไงเช่นแบบการแบ่งท่อนที่มันดูหลากหลายถ้าอยากแตกต่างอยากเปลี่ยนคีย์หมายถึงคีย์สวิชกลางเพลงอัพคีย์กลางเพลงแต่ผมอยากให้พี่ลงท้ายด้วยฉันขอสักอย่างจะได้ไหมผมก็คิดเหมือนกันว่าอยากได้ ได้เลย เพราะคนไกลที่จริงผมไม่ได้ดีไซน์อะไรเยอะมากส่วนมากที่เวลาเปลี่ยนผมจะชอบเปลี่ยนหาประโยคครับหาประโยคก็อาจจะแบบไล่ขึ้นไปสูงๆแล้วค่อยไล่ลงมาคิดเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลากันหนาวกลัวเธอจะเป็นไปวันที่สองเรานั้นต้องไกลขอสักอย่างจะได้ไหมมันจะมีบ่อยครั้งที่เรายังร้องกันไปในคนละ direction อยู่เช่นผมอาจจะแบบลืมแล้วไปร้องในฟีลลิ่งที่มันแบบเศร้าๆดิ่งๆแล้วก็แต่ว่าออโต้หรือยูหรือฮาร์เขาก็จะแบบไปในทางที่ไบรท์ตามเพลงละมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งพวกเราซ้อมเสร็จประมาณสัก5 ทุ่มเมื่อคืนผมก็บอกให้ทุกคนแบบไปพักผ่อนกันได้แหละเพราะว่าแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วเสียงมันไม่ดีหรือแบบเสียงมันไม่มาโชว์ก็จะแบบโชว์ไม่ได้จากตอนแรกที่ผมแค่คิดว่าการซ้อมเนี่ยเราแค่ซ้อมอย่างพอประมาณก็พอเราเซตเวลาไว้พอแต่พี่อรันก็คือพี่อรันคือตอนแรกเขาก็อยากให้เราซ้อมเท่าที่เป็นไปได้แต่ผมจะชอบทำงานให้มันเป็นระบบแบบไม่ยืดเยื้อมากก็คือซ้อมเวลานี้ก็คือซ้อมจริงๆแล้วก็ไม่เล่นแล้วก็ซ้อมแล้วก็พอพักผ่อนให้พอครับเด็กๆสแตนบายครับทำสมาธินะ When life goes dark มองไปบนฟ้า Don't my heart ไม่อยากให้เธอลาเราต้องมาแผ่วเบาเป็นดวงดาวที่ไม่ชั่วคราว Just like our vow yeah เราชัดมากเลยคนที่เอาอยู่ทั้งเพลงหรือเกือบทั้งเพลง 95% คืออลันส่วนคนอื่นก็คือดึงได้เป็นบางช่วงแต่ยูคือไม่ดึงพี่เลยแล้วก็ออโต้ดูไม่ได้เข้ากับเพลงใช่ตอนนี้เหมือนกับว่าพี่อลันก็จะดูแบบว่าใหญ่หน่อยแต่ทีเนี้ยอาจจะต้องบาลานซ์ก็อาจจะแบบต้องคุยกันดีๆว่าเพื่อนจะเพิ่มขึ้นมาให้เท่าอลันไหมหรือว่าจะแบบมีวิธีเกลี่ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้ดูแล้วมันจะเหมือนแบบโฟกัสเราจะอยู่ที่อลันเยอะมากจริงๆเห็นด้วยพี่แอมกลายเป็นอลันแอนด์เฟรนด์ไปโดยปริยายเนี่ยก็จะกังวลแหละว่ามันจะเป็นอลันแอนด์เฟรนด์บนเวทีไหมโฟกัสอยู่กับเพลงให้ได้ฟ้าอย่างเงี้ยแล้วแต่ละคนมองคนละทิศคนละทางบางคนไม่มองหรืออะไรเงี้ยดูเมื่อกี้มีคนที่มีพลังส่งมาถึงคนดูได้สำหรับพี่มีคนเดียวเลยคืออลันแต่ว่าอลันก็ยังไม่นิ่งพอนะยังมีสติหลุดสมาธิหลุดแล้วก็มองพื้นเยอะเหมือนกันมันเป็นแค่อลันทำได้ส่งพลังออกมาได้เยอะสุดแต่ไม่ใช่ยังไม่ได้พี่ว่ายังไม่ดีพอการขึ้นสเตจโต้กับยูมีคาแรคเตอร์แต่ว่าพลังไม่ถึงเลยร้องเหมือนพูดอยู่กับตัวเองบางทีลึกๆผมรู้สึกว่าผมอาจจะผลักดันเพื่อนให้แบบไปไกลได้กว่านี้ผมรู้สึกถ้าผมทำได้ดีกว่านี้เราคงไปได้ไกลกว่านี้เฉยๆพี่อรันเขาก็รู้สึกท้อแต่ไม่ได้โทษคนอื่นแต่เขากลับเลือกที่จะโทษตัวเองที่แบบพอเขาเป็นลีดเดอร์แต่ว่าจริงๆแล้วพี่อรันไม่ได้ทำผิดอะไรเลยพี่อรันก็แค่กดดันตัวเองเป็นนิดเดียวเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเท่าที่ทำงานด้วยกันมาฮัทก็แค่รู้สึกว่าแบบเขาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีแล้วก็ไม่ได้ที่อลันบอกว่าแบบกลัวทำนิสัยเก่าๆกลัวแบบไม่ฟังความคิดเห็นคนอื่นซึ่งฮาร์ดก็ไม่เห็นว่าเขาจะทำแบบนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกดีที่แบบเป็นอลันแอนด์เฟรนด์เพราะว่าอยากให้แบบเราโดดเด่นในเวของตัวเองเท่าเทียมกันหรือแบบให้มันไปให้สุดเลยแต่เป็นในสไตล์ของแต่ละคนมันจะต้องแบบเป็น A1 No Alan and Friends ใช่ No Alan and Friends ยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรงนี้ตัว
เธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไรก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เพ้อคิดถึงหน้าเธอวันเวลาที่ผ่านไปไม่ว่านานเท่าไรก็มีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจคิดถึงเธอและตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอและอากาศมันหนาวกลัวเธอจะเป็นไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหมลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหนมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดชายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใครลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอเป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกลไม่เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหนแค่คอยเธอมองขึ้นไปบนฟ้ามองไปที่ดาวของเราโอ้ยบอกแล้วไงว่าคิดถึงอ่ะโอ้ยบอกแล้วไงว่าคิดถึงอ่ะ As the days pass by the more I think about what is mine บางทีก็รู้สึกเดียวดาย but I keep telling myself that I'm fine Dream about you twice every day wish that I could see your face wanna think you all days Oh baby อยากจะรู้ตอนนี้เธอทำอะไรจะอยู่ที่ไหนกับใคร Cause baby เป็นคนชอบคิดมากเกินไปห่วงเธอเกินไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงใจแค่ในฉันก็ต้องการจริงๆ When life goes dark มองไปบนฟ้า Down my heart ไม่อยากให้เธอละเราต้องมันแพร่พราวกับดวงดาวที่ไม่ชั่วคราว Just like our vow Yeah no matter how far scattered we are แสงที่จะนำทางเราไปตลอดกาล Just like the North Star คิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวตัวเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหมลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหนมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดชายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใครลองมองขึ้นไปบนฟ้าแทนของฉันในวันที่เราในวันที่ห่างทำให้เธอรู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหนแค่คอยเธอมองขึ้นไปบนฟ้ามองไปที่ดาวของเรา ขอเสียงปรบมือให้กับทีม A1 หน่อยครับเป็นไงกันบ้างครับตอนแรกคือก่อนขึ้นมาคือผมเขินสุดๆเลยแบบไม่กล้าเลยก็ไม่คิดว่าทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีก็รู้สึกขอบคุณมากครับที่ช่วยกรี๊ดกันลืมไปเลยว่าเคยเขินครับได้เห็นทุกคนกรี๊ดอย่างเงี้ยแล้วแบบมันทำให้เพอร์ฟอร์มออกมาได้สนุกมากๆแล้วก็แบบปลื้มปริ่มมากๆที่แบบวันนี้ทุกคนได้มาดูพวกเราครับทีม A1 พอหอมปากหอมคอแล้วถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วครับคือช่วงเวลาที่ทุกคนในสตูดิโอรวมถึงทีมเกสและทีมไดเรคเตอร์ของเราได้เวลาที่ทุกคนต้องโหวตแล้วครับเชิญโหวตครับและตอนนี้คะแนนทั้ง3ส่วนได้ถูกโหวตเรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างที่เรากำลังรอการรวมคะแนนจากทีมงานนะครับ
อยากจะขอไปทางทีมเกสนิดหนึ่งช่วยให้คำแนะนำจากโชว์ของทีม A1 ที่ทั้ง3ท่านเพิ่งได้ดูมาเชิญจากพี่เบลสุพลจะมีคนหนึ่งที่พี่ชอบโทนเสียงเป็นพิเศษนิดนึงคือน้องฮาร์ดในวันนี้พอมันเป็นทีมของโวคอลเนาะเราก็เลยจะโฟกัสในเรื่องของเสียงก็รู้สึกว่าชอบโทนเสียงของน็อกฮาร์ดแล้วก็วิธีการร้องอะไรเงี้ยครับขึ้นไปโน้ตสูงๆก็ทำได้ดีแต่ก็สมมุติถ้าเราเพิ่มอารมณ์ในการสื่อสารได้อีกก็คงจะทำให้มันน่าสนใจขึ้นไปอีกเลยครับเข้าใจว่าตอนนี้มันก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็รวมถึงมันต้องมีบล็อกกิ้งมีเพอร์ฟอร์แมนซ์ด้วยเนาะก็เลยทำให้โฟกัสในเรื่องของอารมณ์อาจจะกระจายออกไปแต่รู้สึกว่าชอบเสียงโทนเสียงของฮาร์ดครับครับสำหรับตัวยูวาตานาเบ้นะครับผมอย่างที่พี่เบลบอกเลยว่าค่อนข้างมีเสียงที่แบบยูนิคมากๆมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆครับผมแล้วก็มีเรนจ์ค่อนข้างกว้างมากๆด้วยครับผมก็พี่ว่าขาดอย่างเดียวคือความมั่นใจมากกว่าความแบบรีแลกซ์กับเวทีอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากนะตัวพี่เองก็ไม่สามารถทำได้ 100% เหมือนกันทุกๆเวทีอะไรเงี้ยแต่ว่าเก่งครับเก่งจริงๆอยากจะบอกว่าคือโชว์นี้มีหลายๆอย่างที่แบบเซอร์ไพรส์เรามากแบบมันมีท่อนแรปใหม่ด้วยใช่ไหมอันนี้ใครเป็นคนเขียนเหรอครับเรารู้สึกว่ามันเป็นแฟกเตอร์ที่แบบน่าสนใจมากๆเพราะเราจริงๆเราฟังเพลงนี้มาเชื่อว่าหลายๆคนเคยฟังมาหลายๆรอบอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีการประสานเสียงก็กล้ามากที่จะประสานเสียงกัน4คนเพราะว่าพอมันพร้อมกันเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็เชื่อว่ามันเป็นโชว์ที่2ใช่ไหมออนสเตจแต่ว่าก็กล้าที่จะทำก็แบบเจ๋งมากครับขอบคุณครับขอบคุณคำแนะนำจากทีมเกสทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราน่าจะให้ทีม A1 ไปพักกันก่อนขอเสียงเป็นกำลังใจให้ A1 อีกครั้งครับการที่ผมได้มาเป็นลีดเดอร์ของ A1 แล้วแบบผมรู้สึกว่าผมอันล็อกการที่เราจะต้องฟังเพื่อนมากขึ้นต้องเข้าใจเพื่อนมากขึ้นคิดถึงเพื่อนก่อนคิดถึงเราเพราะนั่นคือหน้าที่ของเราเพื่อภาพรวมของทีมผมรู้สึกขอบคุณเพื่อนที่ให้โอกาสนี้มาเพราะว่าจบมิชชั่นนี้ไปแล้วผมรู้สึกพร้อมมากๆที่จะเป็นลีดเดอร์ต่อไปในอนาคตอยากฟังเสียงตัวเองอ่ะเจ้าแคนหล่อมากพี่เอาเลยพี่ไม่ต้องมาร้องเลยสูงอยู่แล้วไปและต่อไปเป็นทีม A2 เจจินวุกแมดด็อกและพีวสุและต่อไปเป็นทีม A2 เจจินวุกแมดด็อกและพีวสุผ่านมาแล้วไม่มีวันผ่านไปอยู่ในนี้เสียงที่เธอบอกรักกันมันยังดังข้างในใจผมก็ไม่มั่นใจเสียงหลบเหมือนกันแล้วดอกเอานี้ไหมหรือว่าชอบท่อนไหนไหมมีแบบพูดได้เลยนะอะไรเงี้ยเราก็จะบอกน้องตลอดซึ่งก็อยากจะให้เพื่อนทุกคนที่ทำงานเท่ากันอยากให้มันเป็นงานกลุ่มที่สิ่งที่ผลลัพธ์มันจะออกมาก็คือทุกคนได้ลงมือทำกับมันด้วยกันพี่เจคิดทุกอย่างมาเลยครับแบบว่าเห็นภาพโชว์ชัดมากแล้วผมรู้สึกว่าเก่งมากเลยครับก็สำหรับพาร์ทโชว์ก็เราจะเปิดด้วยคาเปล่าตัวโชว์น้องมีพรีเซนต์อะไรมาไหมคาเปล่าใช่ไหวใช่ไหมยากนะแต่ถ้าทำได้ก็อาจจะเท่นะก็แบบด้วยภาพรวมของทีมผมก็ต้องทำอะครับถึงแม้ทำไม่ได้ก็ต้องแบบฝึกทำให้เคยลองให้ดีไหมถึงผ่านมาแล้วไม่มีวันผ่านไปอยู่ในนิทานที่เธอบอกรักกันมันยังดังข้างในใจรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเซฟอะจินเหมือนพอมิชชั่น2อะจินก็มีปัญหาเรื่องร้องท่อนหลบใช่ไหมครับมันเหมือนแบบแฟลชแบ็กเหมือนมิชชั่น1ที่จินก็มีปัญหาท่อนหลบด้วยตอนนั้นแบบเสียงแบบไม่แม่นเลยไม่บอกให้ใช้ส่งใจนึกถึงตอนนั้นบ่อยมากอะแล้วแบบก็เซ็งแบบกลัวกลับไปเป็นเหมือนตอนนั้นมันแอบเป็นทรมาแล้วอะ
ถึง หรือว่าพี่จินมาแรปตรงนี้แล้วก็ไปหารกับพีมตรงนู้น แต่ถ้าตรงพี่แรปมันแบบเป็นภาษาเกาหลีชนกับภาษาไทยมันจะงงปะไม่ถึง แล้วพี่จินเขียนภาษาไทยได้ปะ ผมไม่ได้เกิดที่ไทยนะครับ ผมเกิดที่เกาหลี แต่ว่าตอนนั้นเหมือนมีจุดหนึ่งที่แบบจินแบบทะเลาะกับแม่บ่อยๆ อะไรอย่างนี้ด้วย ปกติถ้าทะเลาะกับแม่แม่ก็ชอบแบบบอกว่างั้นก็ไปอยู่ไทยกับพ่อไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีวันหนึ่งที่แบบจินแบบก็หัวร้อนและทนไม่ได้ครับก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปอยู่ไทยเลย ตอนแต่งท่อนแรปรู้สึกว่าผมตีความในแบบเวแบบครอบครัวผมเพราะว่ารู้สึกว่าผมอยู่ห่างๆกับครอบครัวมาทำงานอยู่ที่ไทย แล้วมันดูร้องกันแรปทิ้งๆคว้างๆกันนะพี่อะมันเลยรู้สึกว่าจริงๆพอเพื่อนร้องมาดูมาตรฐานดีแล้วพอมาถึงจีนมันจะรู้สึกเป็นหลุมได้ครับเดี๋ยวฝึกมากก่อนแล้วพอได้ฟังว่าแบบเป็นหลุมในทีมก็จุกจนเจ็บใจแบบเหมือนคือน้ำตาคลอแล้วอ่ะฟังคำนั้นคือแบบจะร้องไห้เลยอ่ะร้องไห้ได้เลยตอนนั้นอ่ะ ก็พี่จินเอาจริงก็ขี้นอยอยู่นะโดนคอมเมนต์อะไรก็จะมานั่งคิดว่าเนี่ยเราแพ้แน่เลยอะไรเงี้ยชอบคิดอย่างนี้แล้วแบบทำให้ร้องไห้แล้วก็ตอนว่าจะทำเท่านั้นออกมาได้ดีไหมอะไรอย่างนี้ก็เหมือนแบบซ้อมทุกครั้งร้องไห้ทุกครั้งเท่านี้คือแบบผมกับพี่เจก็พยายามกับแมทก็พยายามแบบช่วยเอาแมทก็ไม่ได้คนแมทก็รู้สึกพี่เจเป็นลีดไงพี่เจก็บอกว่าพี่จินที่ให้ปรับไปแล้วอะถ้าพี่จินยังรู้ตัวว่ายังร้องเหมือนเดิมนะอะไรอย่างนี้ก็ต้องแก้ไม่ใช่แบบร้องเหมือนเดิมซ้ำๆแล้วก็แบบมาร้องไห้อะไรอย่างนี้หรือโดนดุอีก ผมก็รู้สึกว่าพี่จินเป็นคนที่แบบตั้งใจมากก่อนหน้านี้แบบไม่ได้ตั้งใจขนาดนี้ครับแล้ว คือเหมือนผมก็เลยเชื่อว่าพี่เขาทำได้ครับแบบว่าผมปวดฉี่แล้วตอนตี 5ผมมาเข้าน้ำผมเห็นพี่จินยังร้องเพลงอยู่เลยตี 5จะร้องเพลงอื่น ร้องเพลงอื่นตื่นมาซ้อมตอนบ่าย ใครจะโมโหเหมือนกัน แล้วก็ร้องไห้อีกรอบ ไม่จะโมโหอยู่เหมือนกัน แต่ก็มันเห็นชัดอะว่าพี่เขาตั้งใจแบบซ้อมตลอดเวลาเพลงอื่นให้มันจบดีนะ Hey have you been เธอเป็นไงบ้าง เราจะได้เจอกันอีกไหม보고 싶다เราไม่เข้ากันเลยเธอก็รู้สึกหรือเปล่าไม่อยากต้องฝืนใจนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่เราปรับตัวไม่ช่วยเลยปรับกี่ครั้งก็เหมือนเก่ามันคงถึงวันที่เราต้องฟังเพราะใจได้พังกำลังส่งเสียงดังให้เราบอกลามันคงไม่เป็นไรเพราะเรายังมีวันที่ผ่านมาให้เธอและฉันได้มองกลับไปถึงผ่านมาแล้วไม่มีวันผ่านไปอยู่ในนี้เสียงที่เธอบอกรักกันมันยังดังข้างในใจยังมีวันวานให้เราได้คิดถึงตลอดแม้เรื่องราวจะไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอแต่จะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุดก่อนนั้นช่างแสนอบอุ่นทุกช่วงเวลายังคงยิ้มทั้งน้ำตาอยากจะรักษาใจอยากจะรักษาใจ
แต่คนที่นั้นยิ่งจำเราพังทุกทีสิ่งแย่ๆทิ้งไปเก็บไว้แค่สิ่งที่ดีมันคงถึงวันที่เราต้องฟังเพราะใจที่พังกำลังส่งเสียงดังให้เราบอกแล้วคงไม่เป็นไรเพราะเรายังมีวันที่ผ่านมาและฉันได้มองกลับไปถึงผ่านมาแล้วไม่มีวันผ่านไปอยู่ในนี้เสียงที่เธอบอกรักกันมันยังดังข้างในใจมีวันวานให้เราได้คิดถึงแม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พออาจจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุดก่อนนั้นฉันแสนอบอุ่นทุกๆช่วงเวลายังคงยิ้มถึงน้ำตา 고싶었는데 이것을 이겨내야 그댈 위해 서라면 무엇이든 해야 내가 함께 했던 추억들은 항상 좋게 내 맘에 담아둘게 항상 두게 너만을 계속 사랑할게 way yo 함께 했던 우리들의 추억들 I love you I miss you but I had to leave you but I will still love you after all that we've been through all I can say is 사랑해ยังมีวันวานให้เราได้คิดถึงตลอดแม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พออาจจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุดกอดนั้นช่างแสนอบอุ่นทุกๆช่วงเวลายิ้มถึงน้ำตาไม่มีพรุ่งนี้ไม่เคยจากกันเปลี่ยนมันกลายเป็นวันวานและไม่ได้ทิ้งอะไรที่มันยังค้างคาแต่คงมีอย่างเดียวคือน้ำตานั้นที่เคยได้ปลอบและยิ้มและกอดคงไม่ขาดทุนและมันคงไม่มีอีกแล้วที่ผ่านมาที่อยากขอบคุณนั้นและสัญญาว่าจะไม่ปล่อยแอบฝันถึงภาพนั้นบ่อยๆถึงเราต้องบอกลายังคงยิ้มทั้งน้ำตาพรุ่งนี้ถึงแม้ไม่มีเราอย่างน้อยยังมีวันเก่าๆถึงเราต้องบอกลาฉันจะยิ้มทั้งน้ำตาก็จบโอเค จบดีอยู่นะไม่แต่มันเสียดายอ่ะคือตอนซ้อมเขาอะตอนดีเรคเตอร์เช็คคือเขาทำได้ดีแบบดีอ่ะเสียดายแบบเสียดายอ่ะ และนี่คือยิ้มทั้งน้ำตาจากทีม A2 ขอเสียงให้พวกเขาด้วยครับ เป็นไงครับ มีใครอยากพูดอะไรไหมครับ โชว์วันนี้แบบอยากให้ทุกคนแบบได้กำลังใจจากพวกเราด้วยจากที่เราร้องไปนะครับ และวันหนึ่งถ้ารายการออนอยากให้แบบพ่อแม่เห็นว่าเพลงนี้ร้องให้พ่อแม่นะครับ ถึงแม้ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็แบบผมอยู่คนเดียวได้ดี แบบมีเพื่อนๆทุกคนมีพี่ๆทุกคนช่วยดูแลอยู่ครับก็แต่ไม่รู้พ่อแม่จะเข้าใจไหมนะภาษาไทยแต่ก็ขอบคุณมีแรปเกาหลีครับแรปเกาหลีจริงๆนี่ก็แต่งให้พ่อแม่เลยครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับขอบคุณครับเอาละครับเชิญโหวตครับเป็นหน้าที่ของทีมเกสเหมือนเดิมครับกับเพลงยิ้มทั้งน้ำตาของ A2 เมื่อกี้ Mad Dog นะครับผม ทำไมเสียงนุ่มอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักทุกคนไง ก็แมดด็อกจริงๆพี่ว่าจริงๆในสี่คนนี้คนนี้ดูเป็นคนที่ชายที่สุดเลย แล้วก็ทั้งเรื่องแบบร้องด้วยแล้วก็เรื่องเพอร์ฟอร์มบนเวทีด้วยอะไรเงี้ยจริงๆรู้สึกว่าแบบคนนี้ดูชายที่สุดในสี่คนนี้เลยครับผม ขอบคุณค่ะ คื
คือผมรู้สึกว่าโชว์เนี้ยมันเริ่มมาด้วยอะคาเปล่าคือมันเป็นดาบสองคมมากๆมันเป็นงานกลุ่มอะถ้าสมมติว่าใครบางคนมันผิดโน้ตมันจะกัดกันข้างในแล้วมันจะทำให้มันออกมาแบบหายนะเหมือนกันตอนเริ่มอาจจะแบบทุกคนยังได้ยินคีย์ยังไม่ชัดมากอะไรเงี้ยมันเลยมีความแบบตรงเนี้ยนิดนึงอะไรเงี้ยตัวเจอะเราว่าจริงๆร้องดีกว่านี้แต่ด้วยความที่มันไปหลบเยอะแล้วมันแห้งใช่ไหมมันร้องไม่ออกใช่ไหมมันก็เลยแบบไปดันมันออกมาเลยมันเลยยิ่งแบบฝืนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราว่ามันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเทคนิคหรอกแต่ว่ามันเป็นปัญหาเรื่องการควบคุมความประหม่ามากกว่ามันตื่นเต้นได้นะแต่ความประหม่าเราต้องตัดมันออกไปด้วยความที่แบบเราอาจจะหาวิธี enjoy กับเวทีอะไรเงี้ย พี่ชอบเสียงพีมที่สุดในโชว์นี้ครับรู้สึกว่าพีมมีโทนเสียงที่เป็นธรรมชาติพีมอยู่บนเวทีแล้วโปสเตอร์พีมเท่ดีอ่ะก็เป็นภาพรวมที่เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากครับผมสู้ๆครับ A2 ครับขอบคุณค่ะ ก็ก่อนขึ้นเหมือนไม่ได้วอร์มแบบอะไรในคอเลยกินแค่น้ำอย่างเดียวก็แคกได้เหมือนกันครับตอนพอแคลกปุ๊บพิมพ์ใจหายไปแป๊บนึงอะแล้วก็แบบเหมือนเสียงคนดูที่กรี๊ดอยู่อะเขาก็เงียบผมเป็นคนเปิดท่อนแรกด้วยไงผมก็ต้องรีบแบบเอาอารมณ์กลับมาให้ได้ไม่นั้นท่อนแรกก็จะเปิดไม่ดีอะไรอย่างงี้ และตอนนี้นะครับผมจะขอทำการประกาศผลของคะแนนรายบุคคลจากการแข่งขันของสาย A ก่อนหน้าที่ผมจะประกาศคะแนนนี้นะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมทุกคนไว้ล่วงหน้าว่าความจริงแล้วมิชชั่นที่เรากำลังแข่งขันกันอยู่นี้เราได้ทำการถ่ายทำนะครับทั้งในรอบเพลงไทยและเพลงสากลรวมถึงการให้คะแนนไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นแปลว่าทีมของคนที่ได้คะแนนรวมน้อยกว่าโชว์เพลงสากลของพวกคุณจะไม่ถูกออนแอร์รวมถึงคะแนนของรอบนั้นจะไม่นับด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วผมขอประกาศคะแนนของสาย A ทั้ง2ทีมครับคนที่1ยูวาตานาเบ้ครับยูวาตานาเบ้ได้คะแนนจากคนดู86คะแนนเต็ม100คะแนนครับได้คะแนนจากทีมเกส60คะแนนเต็ม100คะแนนครับและยูวาตานาเบ้ได้คะแนนจากทีมไดเรคเตอร์140คะแนนเต็ม200คะแนนครับรวมคะแนนเดี่ยวเป็น286คะแนนทำให้คะแนนรวมของทีม A1 ตอนนี้286คะแนนครับมาถึงทีม A2 คนที่1พิมพ์วสุพิมพ์วสุได้คะแนนจากคนดู89เต็ม100คะแนนครับและได้คะแนนจากทีมเกส73เต็ม100คะแนนครับและได้คะแนนจากทีมไดเรคเตอร์ของพวกเรา133คะแนนเต็ม200คะแนนครับรวมคะแนนเดี่ยวของพิมพ์วสุ295คะแนนเต็ม400คะแนนทำให้รวมคะแนนทีม A2 ตอนนี้295คะแนนครับมาถึงทีม A1 คนที่2ออโต้ได้คะแนนจากคนดูไป86เต็ม100คะแนนครับและได้คะแนนจากทีมเกส67เต็ม100คะแนนครับและได้คะแนนจากทีมไดเรคเตอร์180เต็ม200คะแนนรวมคะแนนเดี่ยว333คะแนนเต็ม400คะแนนครับมาถึงทีม A2 คนที่2 Mad Dog ได้คะแนนจากคนดูไป88เต็ม100คะแนนครับได้คะแนนจากทีมเกสไป80เต็ม100คะแนนครับและ Mad Dog ได้คะแนนจากทีมไดเรคเตอร์167เต็ม200คะแนนครับมาถึงทีม A1 คนที่3 Hard ได้คะแนนจากคนดูไป90เต็ม100คะแนนครับ Hard ได้คะแนนจากทีมเกสไป60เต็ม100คะแนนครับและได้คะแนนจากทีมไดเรคเตอร์167คะแนนเต็ม200คะแนนครับทำให้ตอนนี้คะแนนรวมของทีม A1 เท่ากับ936คะแนนครับมาถึงทีม A2 จินวุกได้คะแนนจากคนดูไป82คะแนนเต็ม100คะแนนครับและได้คะแนนจากทีมเกสไป47คะแนนเต็ม100คะแนนครับและคะแนนจากทีมไดเรคเตอร์ที่ให้จินวุก160คะแนนเต็ม200คะแนนครับคะแนนทีม A2 รวมแล้ว919คะแนนครับและคนสุดท้ายของทั้ง2ทีมเราจะประกาศคะแนนพร้อมกันนะครับอลันและเจได้คะแนนจากคนดูไปอลันได้86คะแนนเต็ม100คะแนนเจได้88คะแนนเต็ม100คะแนนครับคะแนนจากทีมเกสที่ให้ทั้ง2อลันได้67เต็ม100คะแนน
เจได้ 40 เต็ม100 คะแนนครับ และคะแนนจากทีมไดเรคเตอร์อลัน 173 เต็ม 200 คะแนน และเจ 127 เต็ม 200 คะแนนครับและคะแนนรวมสุดท้ายของทีม A1 1,262 คะแนนครับ และคะแนนรวมของทีม A2 1,174 คะแนนครับ ทีม A2 ครับ มีตัวแทนใครอยากพูดอะไรไหมครับ วันนี้พวกเราดีใจมากๆแล้วมันก็เกินคาดไปด้วยเนาะมันไม่มีอะไรต้องเสียดายครับสุดท้ายแล้วทุกคนทำเต็มที่อย่างที่เจเคยบอกกับเพื่อนว่าเต็มที่กับมันแล้วก็เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำก็พอแล้วก็ยินดีกับเพื่อน A1 ด้วยครับก็เพื่อนๆก็เก่งมากจริงๆแล้วก็เพื่อนๆก็ทำได้ดีมากจริงๆก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยครับแล้วก็เจขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีประโยชน์ความรู้สึกหลักๆเลยก็ขอบคุณแล้วก็อยากจะขอโทษที่พาเพื่อนๆไปไม่ถึงที่หวังกันไม่ได้มาถึงทีมในสาย B ทีมแรกนะครับผม ทีม B1 Alex Copper Next และไทยครับ จริงๆปีหนึ่งสารภาพเลยว่าเป็นห่วงที่สุดของผมนะเป็นห่วงที่สุดแล้วว่าแบบมันมีความเละเทะที่แบบทุกวันที่เราเจอรู้สึกไม่มีคำลงตัวเลย5 6 7ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง ได้อยู่นะแต่ที่ฟังอะรู้สึกว่ามันเป็นแนวแบบเพลงแบบว่าแบบเพลงความไม่เข้ากันอะเหมือนแบบโทษไปเรื่อยอะแบบว่าเหมือนประมาณว่าแบบเราทำอะไรก็ไม่ถูกเราทำอะไรเราก็ผิดอะประมาณว่าแบบเราเป็นตัวโดนอะสรุปเปิ้ลลองหาคอร์ดไหมหรือว่าเราควรหรือว่าเราตีความก่อนไม่จะได้รู้คีย์ไงร้องจะได้ร้องถูกไง หรือว่าเราแบ่งท่อนก่อนแล้วเราค่อยมาหาคีย์กันอีกทีงั้นก็แบ่งท่อนเลยก็ได้ไม่งั้นไม่รู้ไงว่าท่อนไหนสูงท่อนไหนต่ำ ไม่ตีความหรอก็ตีไงแต่หมายถึงว่าร้องมาด้วยไงมันอย่างน้อยมันจะได้แบบเข้าใจไหมสมมติถ้าเราอ่านอย่างเดียวมันอาจจะไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าถ้าร้องมันจะร้องไปด้วยตีความไปด้วยมันน่าจะแบบน่าจะไม่รู้แล้วแต่คนอะหรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนมาโทรสักทีหรือเปล่าขอแค่ให้ฉันมีคนน่ารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า เล็กมากเมื่อกี้ถ้าวันจริงร้องอย่างนี้ก็คือแย่เลยคือครึ่งหน้ามันดูเครียดมากเลยอ่ะมันไม่รู้สึกอารมณ์อะไรเลยอ่ะเหมือนเราเคยคุยกันว่าเพลงนี้เราอยากจะบอกใครสื่อสารอะไรมันไม่สื่อสารอ่ะทั้งท่าเต้นทั้งอารมณ์ด้วยมันไม่มีเลยอ่ะมันไม่มีอารมณ์เลยอ่ะตอนเนี้ยแววตาพวกแกดูว่างเปล่ามากอ่ะมันเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้ให้เราฟังอยู่แล้วเราก็ไม่เชื่อในสิ่งที่อยู่ทำมันส่งออกมาหาคนดูหรือสบตาพวกพี่น้อยมากเลยงงว่าต้องการขึ้นมาเล่าเรื่องอะไรคือจะมาเป็นกรุ๊ปร้องเพลงนี้ด้วยกันหรือจะมาเป็นกรุ๊ปแล้วร้องเพลงนี้สื่อสารกับคนที่อยู่คนดูข้างล่างคือตอนนี้น้อง4คนคนละไดเรคชั่นอ่ะมันเลยงงปัญหาวันนี้ก็คือมันเรื่องการตีความอารมณ์เพลงใช่ไหมฮะแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกที่ผมแบบคุยกับเพื่อนหลังจากที่ได้โจทย์มิชชั่น2มาหลังจากนั้นใช้เวลาไป 2-3 วันในการแบบคุยเรื่องตีความเพลงว่าจะเอาไงแบบเรื่องสรุปสุดท้ายมันก็ไม่ได้สักทีแล้วก็แบบแล้วเหมือนทุกคนก็ลืมเรื่องนี้กันแล้วก็ไปร้องไปเต้นอะไรกันซึ่งแบบมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่ไหมล่ะซึ่งผมก็บอกแล้วมันก็ควรจะทำให้ชัดไปก่อนแล้วสุดท้ายมันยังไม่ชัดมันก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็แบบคือผมรู้สึกว่าเวลาผมพูดอะไรไปแล้วเพื่อนมันไม่เชื่อกันเลยอ่ะเราต้องเลิกตีความแล้วก็ซ้อมร้องเพลงกันได้แล้วครับเดี๋ยวอันนี้เพื่อนจะต้องลีดละแบบให้ทุกคนมาซ้อมร้องเพลงกันเพราะว่าไม่รู้พวกเรามัวแต่ตีความว่าเพลงแบบโอ๊ยอะไรวะมันยังแบบยังติดปัญหาเรื่องการแบบตีความเพลงบางคนยังแบบไม่เข้าใจเลยว่าต้องทำยังไงเวลาซ้อมมันก็ไปได้ช้าหลังจากวันที่เรามีคุยกันเรื่องที่แบบว่าคอปเปอร์กับพี่เล็กควรที่จะลีดมากกว่านี้เพราะว่าโจทย์ครั้งนี้เป็นสายโวคอลแล้วในกลุ่มเราก็แบบ2คนนั้นเลยที่เป็นโวคอลจริงๆผมกับไทยแบบไม่ใช่โวคอลเลยกังวลแค่การร้องมากกว่ากับเรื่องการสื่อสารเพราะตอนนี้มันยังไม่เป็นกรุ๊ปเดียวกันมันยังเหมือนแบบแต่ละคนมาร้องเพลง
ในท่อนตัวเองไม่ได้แบบเชื่อมกัน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวังอาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว รู้สึกว่าเป็นทีมที่ไม่มีซิงค์ i zation ในเรื่องของการเต้นเลยแล้วก็ length of move คือคนละเรื่องมากต่อไปนี้ก็อาจจะซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นผสานซิงกันนิดนึงเพราะมันดูแบบเหมือนร้องไปทางเต้นไปทางอยู่มันดูไม่รวมสักทีเดียวขนาดนั้นเนาะนะครับผมคิดว่าปัญหาที่ B1 เป็นทีมไม่ได้เป็นเพราะว่าผมคิดเป็นเพราะผมที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะแตกต่างแล้วก็ไม่ได้แตกต่างพูดทำให้ตัวเองดูดีเฉยเลยที่คิดว่าตัวเองแปลกผมรู้สึกว่าผมยังไม่เปิดใจกับกลุ่มนี้สักเท่าไหร่กับเพื่อนคนอื่นๆผมก็พยายามที่จะเข้าหาด้วยนะแต่ว่าผมกลัวมากกว่าว่าแบบผมไม่อยากพูดเยอะเลยเนี่ยคือผมไม่รู้วิธีแบบเข้าหาคนอื่นผมก็เลยแบบกลัวว่าแบบคนอื่นจะไม่ชอบผมกันผมกลัวแบบบางทีตัวเองแบบเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบยึดกับความคิดตัวเองแล้วแบบมันจะดูเผด็จการหรือว่าแบบคนอื่นจะไม่ชอบหน้ากันเพราะว่าผมก็เคยรู้สึกอะไรแบบนี้กับคนอื่นๆแต่พอทำงานกับพี่เน็กมาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกว่าตอนแรกเหมือนเปิ้ลไม่กล้าเพราะว่าอาจจะไม่ได้สนิทกับพี่เน็กมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่กล้าพูดไม่กล้าออกความเห็นอะไรบ้างแต่ว่าพอทำงานกันมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าพี่เน็กเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นแบบทุกคนที่จะพูดแล้วก็ออกความเห็นซึ่งเพราะว่าดีที่แบบพี่เน็กก็ออกความเห็นแล้วทุกคนก็รับฟังแล้วก็ต่างคนต่างออกความเห็นครับ อเล็กอยากเดบิวต์กับ Next เพราะว่า Next เป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่รู้เวลาว่าแบบต้องทำอะไรต้องจัดการอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบซิงก์กับเพื่อนในทีมหรืออะไรกันจริงๆเราก็คงเดบิวต์เป็นศิลปินกลุ่มไม่ได้หรอกครับหรือเป็นเพราะเลือกรู้บีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนมาโทรสักทีหรือเปล่าขอแค่ให้ฉันมีคนมารักได้ไหมฉันเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนเธอถึงหายจากกันโอ้แบบหนึ่งที่เธอเคยบอกฉันแต่วันนั้นก็ยังไม่อ่านโอ้นานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเธอบอกแป๊บแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำกันโสดอยู่ใช่ไหมหรือเป็นเพราะเลือกรู้ปีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่าขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดแล้วได้เปล่า One, two, three, let's go คุณย่าที่ไม่ติดเงินเดี๋ยว
ลองเปลี่ยนเป็นคนนู้นก็ไม่ติดถ้าชอบแบบไหนช่วยบอกเราทีน่ารักเท่ขึ้นกวนตีนแล้วก็มีก็แค่บอกมาพร้อมยกให้ฟรีๆไม่ต้องพีเราเป็นปีเฮ้ยนี่ของดีนะเนี่ยขอแค่เธอมาฟังชื่อก่อนได้โปรดเธออย่าวิ่งไปนอนรู้ว่าเธอนั้นเบื่อแต่ขาดเธอแล้วชีวิตฉันเดือดร้อนเหมือนกับรถที่ไม่มีหล่อเหมือนกับตะปูที่ไม่มีขอนถ้าเธอเป็นซ้อมฉันต้องเป็นชอนฉันตอนเนี้ยก็คงจะสายไปต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวังหรือเป็นเพราะเพื่อนดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมแค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำเป็นคนโสดอยู่ใช่ไหมหรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่าขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่าเด็กดูชายอ่ะเด็กดูชายเมื่อได้รักก็ให้เข้าไปแต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับมารอต่อไปก็เปลืองเวลาต้องเสียน้ำตาไม่เคยได้ใจดีไม่พอไม่พอใจจะเอาอะไรเธอก็ว่ามาบอกมานะที่เธอต้องการเธอชอบคนแบบไหนต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไม่เข้าใจเราเธอใช้นานก็ทำและไม่เคยสมหวังหรือเป็นเพราะเพื่อนดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำเป็นคนโสดอยู่ใช่ไหมหรือเป็นเพราะเรื่องกรุ๊ปบีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์เธอสักทีหรือเปล่าขอแค่ให้ฉันมีคนน่ารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า ฟังเฟรมเพชรชีตผมบอกตรงๆเลยนะผมไม่ค่อยกลัวเพชรกับชีตเท่าไหร่แต่ว่าผมกลัวจีซังกับเฟรมก็ถ้าวัวข้อจริงๆผมก็กลัวแค่จีซังนะครับกลัวเพชรนิดนึงตรงแรปแล้วก็ข้อเสียของทีมผมก็คือทำลายประสานกันไม่ค่อยเป็นแล้วกันแต่จีซังอะไรประสานโหดมากไม่เชิงกลัวแต่แบบรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเก่งอ่ะก็คือแบบจีซังแล้วก็เพชรแล้วสองคนนี้จะแบบร้องสลับกันรับประสานอะไรเงี้ยแล้วเพลงมันน่าจะออกมาแบบลงตัวเอาจริงๆผมก็แอบกลัวทีม B1 ครับผมเพราะว่าทีม B1 เป็นทีมที่มีเลนส์ที่ค่อนข้างสูงกันมากๆครับผมส่วนคอปเปอร์ไม่ว่าจะอะไรก็ชอบโดนจับแข่งกันตลอดตั้งแต่ตอนพิชแล้วก็เป็นซังกับคอปเปอร์แล้วครั้งนี้มิชชั่น2ก็เป็นซังกับคอปเปอร์อีกแบบเบื่อหน้ากันแล้วไม่อยากแข่งกับคอปเปอร์แล้วถ้าพูดตรงๆเลยก็คือปัญหาของภาพรวม ผมรู้สึกว่าเพลงในทั้งเพลงอ่ะมันเป็น1+3แล้วที่เหลือเป็นแดนเซอร์อาโปเป็นคนสุดท้ายที่มาคิดว่าอาจจะเข้ากับอาโปไม่ได้อะไรเงี้ย ต้องเข้มงวดกับพี่มามากกว่านี้ครับมากอยู่ที่หนึ่ง Break the limit down 1, 2